มาที่ในไร่มันนะฮะในโครงการของผมเหมือนเดิมคือ2 ไร่50 ตันแต่ปัญหาที่มันเกิดในช่วงนี้นะฮะประมาณช่วงต้นเดือนพี่น้องมันเกิดพายุเข้ามาปกติพายุมันก็จะมาต้นปีแต่ปีนี้มันมากลางปีมันก็มาช่วงกลางฝนมันก็มาแต่ที่มันเสียหายคือมันเป็นพายุลมหมุนนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมาคิดใหม่แล้วครับพี่น้องว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเมื่อก่อนประเทศไทยเรายังไม่มีเรื่องพายุพายุหมุนเนื่องจากสภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะฮะมันก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงกันก็ดังนั้นแล้วเกษตรนะฮะเรื่องมันสำปะหลังก็ต้องมาลื้อตำราใหม่อีกแหละเพราะว่าผมถึงบอกว่าผมไม่เขียนเป็นตำราเพราะว่าเราจะใช้งานวิจัยปีต่อปีเพราะไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะสู้กับสภาวะแวดล้อมอากาศได้เลยนะฮะช่วงนี้ก็ถ้ามองจากข้างนอกนี่จะดูดีมากแต่พอไปดูข้างในพี่น้องโอ้โหลมเยอะมากถามว่าล้มเยอะมากเนี่ยมันมา2 รอบแรกโอเคก็เสียหายประมาณแค่สัก10-15%แต่ชั่วโมงนี้ประมาณ40%เพราะว่าพอพายุเข้ามาใช่ไหมครับพี่น้องแล้วก็ฝนตกหนักพอฝนตกหนักตกทั้งคืนเนี่ยมันทำให้ใบมันหนักด้วยแล้วก็ประกอบกับที่ว่ามันโดนพายุด้วยแล้วเราก็ไม่สามารถช่วงนั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้มันก็ทำให้หนักขึ้นก็ทำให้ร่วงพอร่วงปุ๊บมันผ่านไปหลายวันกว่าจะเข้ามาหลายวันปุ๊บพืชมันก็ต้องวิ่งหาแสงพอวิ่งหาแสงส่วนหนึ่งก็ทับกันส่วนนึงก็เสียหายส่วนหนึ่งก็เอาไว้ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องตัดต้นบางส่วนทิ้งนะเราก็ต้องทำใจว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ผลผลิตตรงนี้มันจะไม่ได้เลยเราต้องทำใจพี่น้องก็ฤดูกาลหน้านะฮะเรื่องของมันสำปะหลังผมก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของสูตรนะเรื่องของสูตรก็คงจะทำให้อาจจะเรื่องของต้นนะเรื่องของต้นคงจะให้มันสูงไม่เกิน2 เมตรนะฮะเพราะคงจะต้องตัดตอนเลยเพราะว่าเราตอนเนี้ยอย่างพันธุ์ PM01แล้วก็ระบบของพืชกันมันไม่ว่าทุกสายพันธุ์นะเรื่องการทนแล้งน่ะเราสู้กันได้ละเรื่องแล้งแต่ชั่วโมงเนี้ยเรื่องฝนเราก็สู้ได้ละเพราะว่าเราใช้ไตรโครมาช่วยด้วยแล้วก็เราใช้การปรับปรุงโครงสร้างดินก็ไหวละแต่มาเจอเรื่องพายุเรื่องลมนะพี่น้องพอเจอเรื่องลมช่วงนี้มันก็ต้องแก้กันนะปีหน้าก็คงจะต้องปรับปรุงเรื่องของสูตรนะเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้ามาดูผลงานของเจ้าวายุนะเดินเข้ามานะพี่น้องอยากเห็นไหมครับถ้าฝั่งนี้จะเอ็นเลยนะจะเอ็นอันนี้ก็เข้ามาเนี่ยตรงนี้นี่ผมเข้ามาตัดนะตัดแต่งเพราะว่ามันทับตัดแต่งนะเสียหายนะอย่างนี้เราต้องยอมตัดเลยนะต้องยอมตัดต้องยอมตัดเพื่อรักษาตรงนี้ไว้เพราะส่วนหนึ่งหัวส่วนหนึ่งก็ยังใช้การได้อยู่แต่ว่าผลผลิตก็จะไม่เพิ่มละทีนี้ถามว่าถ้าเราตัดทั้งหมดเลยได้ไหมได้แต่ว่ามันก็ต้องแตกยอดใหม่ดังนั้นแล้วเราต้องยอมเสียนะฮะต้องยอมเสียเห็นไหมฮะเห็นใบนะครับแทนที่ใบเหล่านี้มันจะต้องเอามาสร้างอาหารแต่ใบเนี้ยเป็นการทับถมกันก็ใบเลยเน่าเสียนะฮะเน่าเสียนะดูใบเนี้ยนะเราต้องตัดแต่งนะฮะใบมีโค้งขึ้นนี่ไงโค้งขึ้นต้องตัดออกหมดเลยนะต้องตัดออกหมดอย่างตรงนี้ก็ต้องให้มันเลี้ยงขึ้นใหม่ถามว่ามันจะได้ไหมก็ไม่แน่ใจแค่ว่าเลี้ยงหัวเท่าที่มีนะก็จากที่เราประมาณสถานการณ์ก็เสียหายประมาณ 40%นะตรงนี้ก็เอาส่วนหนึ่งไว้นะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็เอ็นหมดเพราะอะไรเพราะว่าต้นนี้นะต้นนี้มันล้มมาต้นนี้มันก็มาทับตรงนี้นะมันก็ไปลู่ไปทางเดียวกันหมดเลยนะพอต้นไม้พอต้นมันนี่ลักษณะของต้นมันต้นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่น้องถ้าอย่างเงี้ยคือเขาจะดูดซับแล้วก็ดูดซับธาตุอาหารขึ้นมาแล้วก็สังเคราะห์แสงพอสังเคราะห์แสงปุ๊บเขาก็เอาลงไปเพื่อจะไปสร้างรากเป็นหัวเป็นอะไรก็ว่าไปแต่พอพืชเปลี่ยนโครงสร้างปุ๊บเห็นไหมฮะสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ
คราวนี้มันจะไม่ไปสร้างไม่ไปสร้างเรื่องของหัวละมันจะสร้างเรื่องของต้นนะตาใบแตกพอตาใบแตกปุ๊บอาหารที่สะสมทั้งหมดปุ๊บไม่ลงหัวนะครับจะมาสร้างตัวนี้ทั้งหมดนะเกิดความเสียหายผลผลิตปีนี้เนี่ยอย่างเงี้ยจะเสียหายเยอะมากจะเสียหายเยอะมากนะฮะก็เราก็แก้ไปตามสถานการณ์ก็อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยพี่น้องอย่างตัวเนี้ยต้องตัดทิ้งเลยนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะหนึ่งมันก็จะไปแย่งแสงกันพอแย่งแสงกันไหมฮะอย่างนี้ก็จะขึ้นต้นหมดเห็นไหมฮะจะขึ้นต้นหมดเพราะข้อไม่ถี่ถามว่าถ้าอยู่อยากจะรู้ว่ามันจะลงหัวหรือเปล่าถ้าอย่างนี้ลงพี่น้องถ้าอย่างนี้ลงเตี้ยๆอย่างเงี้ยสั้นๆเงี้ยดูดลงแต่ถ้าว่ายืดอย่างเงี้ยถ้ายืดอย่างเงี้ยพี่น้องมันจะขึ้นต้นหมดเพราะมันวิ่งหาแสงชั่วโมงนี้มันจะตัวชีวิตรอดอย่างเดียวนะมันจะไม่ให้ผลผลิตนะมันจะไม่ให้ผลผลิตนะมันจะยืดอย่างเดียวมันไม่เหมือนที่ช่วงแรกๆนะฮะช่วงแรกๆนะฮะช่วงแรกเขาโตดีไหมอย่างเงี้ยโอเคกำลังลงหัวพอพายุมาจากข้อถี่ๆนะฮะมันก็เริ่มห่างขึ้นนะฮะมันมาชุดแรกใช่ไหมฮะมาโอเคไม่เป็นไรพอชุดแรกแค่นี้ตั้งตัวได้พอตั้งตัวได้ปุ๊บมันก็เริ่มถี่ก็เริ่มลงหัวเหมือนเดิมแต่มาชุดสองพี่น้องนี่คือสองขนาดนี้เลยนะขนาดนี้เลยชุดสองนะแล้วก็กำลังตั้งตัวได้นะกำลังทีแล้วมันมารุ่นสามพี่น้องผมเจอ3 รอบถามว่าท้อไหมมันท้อไม่ได้พี่น้องนะอาจจะท้อได้แต่มันถอยไม่ได้นะชั่วโมงนี้ก็ต้องสู้เราเป็นอาชีพเกษตรอย่าไปท้อพี่น้องอย่าไปท้อนะฮะอย่าไปท้อก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วก็การสู้ของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีทำนะฮะวิธีทำใหม่นะปีนี้อย่างทุกปีสถิติหรือว่าข้อมูลเก่าๆเราเคยเข้าใจว่าลมเนี่ยมันจะมาประมาณสักต้นปีมันจะมีลมมาใช่ไหมฮะแล้วก็ปลูกสักมีนานะฮะเราก็โอเคละแต่ตอนนี้ทฤษฎีเปลี่ยนใหม่มันมาต้นปีและมันมากลางปีถ้าอย่างนี้เราเสียหายนะเราจะเสียหายก็คงจะปีหน้าเนี่ยต้องใช้คงจะประมาณช่วงเมษาหรือหลังสงกรานต์คงจะเริ่มปลูกกันเพราะถ้าอย่างเงี้ยมันจะเสียหายเยอะนะฮะไม่เสียหายเยอะมากไอ้เรื่องของการเพิ่มผลผลิตนี่เรื่องผลผลิตเราไม่ห่วงนะแต่ชั่วโมงนี้ถ้าเกิดว่าต้นมันล้มผลผลิตมันก็ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นพืชลงหัวใช่ไหมครับเราต้องอาศัยต้นที่มันจะสังเคราะห์แสงปรุงอาหารให้กับรากกับหัวแต่ชั่วโมงนี้ในเมื่อต้นมันเป็นโครงสร้างเงี้ยปุ๊บหัวเปลี่ยนละหัวไปละดังนั้นแล้ววันนี้ผมก็ต้องมาจัดการเรื่องต้นนะต้องเรื่องต้นเรื่องอะไรเยอะนะเป็นหย่อมนี่ก็ประมาณ30-40 ต้นเห็นไหมตรงนี้นี่ก็สังเกตนะครับจะแต่งกันเกือบหมดเลยนะต้องตัดทิ้งหมดเลยตัดทิ้งแล้วเสียหายไหมก็เสียหายแต่ว่าทำยังไงได้ครับพี่น้องนะตัวนี้ก็ต้องทำเป็นผลไปเลยอย่างชุดนี้นะฮะชุดนี้นี่ถ้าใครทำใจไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเนี่ยเสียหายเยอะนะเสียหายเยอะมันเสียหายเยอะมากนะตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นะตรงนี้ลงนี่หนักนะเพราะต้องยอมตัดนะตัดแต่งไปไหนที่มันแย่งแสงกันก็ต้องตัดทิ้งเลยตัดทิ้งแต่ทีนี้พี่น้องที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับถ้าใครไปดูไลฟ์ของตัวเองถ้าเกิดว่ามันออกมาเข้ามอกแกงเนี้ยอย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่มันจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเลยนะครับท่านไปดูไลฟ์ของท่านถ้าเกิดมันออกมาแล้วมันยืดอย่างนี้ตัดทิ้งนี่คือขึ้นต้นนะขึ้นต้นไม่มีประโยชน์ไอ้ตัวเนี้ยมันจะดูดซับสารอาหารมันจะไปแย่งอาหารที่จะลงหัวไปขึ้นหมดเพราะในหน้าฝนมันจะขึ้นต้นนะดังนั้นแล้วต้องใส่ปุ๋ยเลยนะฮะก็15 บวกกับ0.60ผสมกับ Power Mix หวานเพราะ Power Mix มันจะค่อยๆดูดซับลงไปบางครั้งเราใส่ปุ๋ยมากไปใส่ปุ๋ยน้อยไปถ้าเราใส่ปุ๋ยมากไปปุ๊บมันจะค่อยๆปลดปล่อยถ้าเราใส่ปุ๋ยน้อยไปมันก็ดึงแร่ธาตุเอาไปใช้นะไปใช้ตัวนี้ให้เข้าไปดูในรายได้ของท่านนะเพราะผมเชื่อว่า
ที่อื่นก็คงจะโดนผมเหมือนกันนะอันนี้ผมก็แต่งมาเยอะพอสมควรนะฮะที่ได้ก็ได้ที่เสียก็เสียนะฮะก็เยอะเหมือนกัน อันนี้มันนี่อายุประมาณวันที่3จะครบ6 เดือนนะฮะลักษณะอย่างเงี้ยพี่น้องก็ไม่ต้องเอาไว้นะไม่ต้องเอาไว้เลยนะฮะตัดเลยนะฮะอย่างนี้ขึ้นต้นนะฮะขึ้นต้นไม่มีประโยชน์นะฮะไม่มีประโยชน์เลยถามว่ามันจะลงหัวยังไงนี่ดูเนี่ยถ้าข้อมันถี่เงี้ยเอาไว้หมดเลยนะแล้วผมไม่ทันเรื่องคลิปอันนี้คือหม้อข้าวหม้อแกงนะฮะนี่คือหม้อข้าวหม้อแกงที่มันออกช่วงแรกของผมเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ถามว่าถ้าใครยาวกว่านี้นะใครออกยาวกว่านี้แล้วมันยืดให้ตัดทิ้งลดอย่างเงี้ยนะฮะตัดออกทิ้งเลยนะฮะพี่น้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะเพราะว่ามันแย่งแสงต้องผมเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าใครออกมาเยอะเกินไปเนี่ยท่านจะต้องตัดแต่งเหมือนกันนะแต่งเหมือนกันก็ไม่เป็นไรพี่น้องถือว่าเป็นความรู้ใหม่เป็นคนรุ่นไหนเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับวงการเกษตรเราหนีอาชีพเกษตรไม่ได้เนี่ย1อย่าไปท้อมันนะฮะ2ศึกษาว่ามันเหตุเกิดจากอะไรนะในเมื่อเราโอเคดินไม่ดีเราปรุงดินเล่นแล้วโอเคปลูกระยะปลูกแสงต้องการเราจัดการเรื่องปลูกเรื่องแสงเรื่องการปรุงดินเรื่องการให้ปุ๋ยทุกอย่างเป็นระบบหมดแต่สุดท้ายแล้งเราก็มีระบบน้ำใช่ไหมฮะแล้งมันก็สู้ได้แต่พอเจอเรื่องลมตัวนี้ก็ต้องมาคิดกันว่าเราจะแก้กันยังก็คือปีหน้าผมคงจะปรับปรุงเรื่องของสูตรเข้ามาใหม่ก็คงจะต้นคงจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคงจะไม่ใหญ่มากนี่จะตัดทิ้งนะนี่วิธีสังเกตง่ายๆนะฮะอย่างนี้คือขึ้นต้นนะขึ้นต้นยืดถ้ายืดตัดทิ้งนะยืดตัดทิ้งลักษณะอย่างนี้นะฮะลักษณะอย่างนี้นะถ้ามันแตกกิ่งอย่างนี้พี่น้องลักษณะอย่างนี้จริงๆแล้วพอดีว่าตากล้องผมไม่อยู่ไปทำธุระไปต่างจังหวัดไปทำงานแล้วก็ผมก็สั่งเอกมาเอกก็แต่งละดังนั้นแล้วเนี่ยก็ตัวอย่างก็เลยมีให้พี่น้องน้อยมากถ้าลักษณะอย่างเงี้ยที่มันแตกไปอย่างเงี้ยรู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยดูนะก็ยืดแล้วนะยืดนี้ตัดแต่งอันเลยนะตัดออกเลยนะฮะก็ตัวนี้ก็เป็นการช่วยเพิ่มผลผลิตได้อีกทางหนึ่งนะชั่วโมงนี้เราโดนค่าศึกโจมตีไป 40% แล้วเราเหลือ 60เราดูแลผลผลิต 60% เนี่ยให้มันได้เอาที่มันเหลือให้ได้นะให้เหลือให้ได้ถามว่าพอเรารู้อย่างเงี้ยปุ๊บปีหน้าเราก็มีโอกาสที่จะแก้ตัวอย่าไปคิดโอ้โหปีนี้แย่มันไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่แต่ดีครับเรารู้วิธีการที่จะสู้เรื่องผลผลิตอย่างเดียวยังไม่พอต้องสู้เรื่องของภัยธรรมชาติที่มันจะเกิดเพราะทุกคนผมเชื่อว่าเกษตรทุกคนไม่ต้องการเรื่องของภัยธรรมชาติแต่พี่น้องครับมันยังไงมันเลือกไม่ได้พอเลือกไม่ได้ปุ๊บแหละเราต้องหาวิธีแก้ไขอย่างน้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการป้องกันถามว่าถ้ามันจะเสียหาย100เนี่ยเราป้องกันดีวางแผนมาดีทุกอย่างดีมันเสียหาย20-30อย่างผมเนี่ยปีนี้ผมก็ยอมรับว่าผมชะล่าใจเพราะว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยเจอผมเจอแค่โดมต้นปีผมเจอแค่ลมต้นปีพอเจอกลางปีมา3 รอบโอ้โหผมเสียตอนแรกผมโอเคถ้า10% 15%ผมก็ชิวๆแต่พอมันมารอบ2 รอบ 3เนี่ยแล้วมันมาหนักเกินไปเนี่ยถึง40เนี่ยแล้วก็โอเคก็ยอมรับสภาพแต่ว่าถามว่าถ้าทุกพี่น้องลองคิดดูถ้าไม่ได้ใช้ระบบเนี้ยมันจะเหลือเท่าไหร่แต่โอเค250 ตันหักไป 40% ก็ยังชิวๆอยู่นะฮะก็ปีหน้าก็มีความรู้ใหม่แล้วก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ดูเรื่องของเกษตรนะแล้วก็ปีหน้าคงจะมีพืชอีกหลายตัวที่ผมจะต้องมานำเสนอแต่ช่วงนี้ที่ผมยังไม่นำเสนอพืชตัวอื่นเนื่องจากว่าผมต้องวิจัยวิเคราะห์ให้มันผ่านและใช้ได้จริง
ค่อยเอาออกมานำเสนอพี่น้อง ไม่ใช่ว่ายังไม่ผ่านแล้วเอามานำเสนอพี่น้องก็จะไม่เป็นการดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากให้พี่น้องดูแลนิดนึงนะที่ดูแลมากแล้วก็มีก็ช่วยกันหน่อยช่วยนิดนึงตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นแย่งแสงละนะฮะเอ็นก็ต้องตัดช่วยมันช่วยนิดนึงแทนที่มันจะมาเอาอาหารมันปุ๊บก็ให้มันเป็นลงไปที่หัวนะตัดเลยนะก็เอาแค่นี้เลี้ยงแค่นี้20 โลไม่ได้ก็ได้สัก10 โลก็ยังดีนะได้ครึ่งนึงก็ยังดี เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะพี่น้องปล่อยบางคนถอดใจโอ้โหเสียใจถอดใจอย่าไปถอดใจพี่น้องเพราะว่าเรามีเวลาวันที่3กันยาจะครบ6 เดือนเรามีเวลาเหลืออีกตั้ง6 เดือนเต็มเรายังมีเวลานะที่ทางใบได้ช่วยได้ไหมทางดินนะอย่างน้อยสิ่งที่อย่างที่เห็นนะ ดูระบบรากนะอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพอครบอายุเราก็ใส่ปุ๋ยนะเราก็ใส่ปุ๋ยนะฮะเราก็ใส่ปุ๋ยตามโปรแกรมเดี๋ยวปีหน้านะฮะปีหน้าผมก็จะ ปรับปรุงสูตรให้มันเตี้ยกว่านี้นะเตี้ยกว่านี้เพราะว่าปีนี้เนี่ยอย่างแปลงเนี้ยผมต้องการทำพันธุ์สะอาดนะทำพันธุ์สะอาดที่จะเอาให้เฉพาะรุ่นที่แรกที่ตามผมมาเนี่ยผมต้องการให้เอาไปขยายกันเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าตามหลักของผมเนี่ยผมจะไว้แค่2 ต้นแต่ที่ผมเอาไว้3 ต้นเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำมันพันธุ์สะอาดความหมายของมันพันธุ์สะอาดนั้นหมายความว่ามันต้องเป็นสายพันธุ์แท้ๆเลยที่ไม่เจือปนก็อย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปปลูกได้ก็สัก4-5 ปีแล้วก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งให้ท่านก็เอาไปขยายแบ่งกันไปแล้วก็ปีนี้คนที่จะจองเพิ่มเนี่ยไม่ต้องจองแล้วครับเพราะว่ามันเหลืออีกประมาณนิดนึงผมก็จะเอามาชดเชยให้กับคนที่จองชุดแรกๆไปเพราะว่าผมให้เขาต่อเง่า3 ต้นแต่บางต้นเนี่ยมันก็หลุดไปเหลือแค่ต้นเดียวบ้างเหลือ2 ต้นบ้างก็เดี๋ยว60ว่ากันใหม่นะฮะสำหรับที่ใครที่จะเข้ามาจองหรือว่าจะเอาที่นี่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะเดี๋ยวว่าผู้การไม่ให้แต่คนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับของมันมีน้อยแล้วก็เอาไปแบ่งกันนะแบ่งกันบางคนจะจอง3 ร่อง 4 ร่องผมให้แค่คนละร่องให้เอาไปทำพันธุ์ให้เอาไปขยายดังนั้นปีหน้าเนี้ยก็คงจะต้องปรับปรุงเรื่องของโครงสร้างเรื่องของสายพันธุ์อีกนิดนึงให้มีความแข็งแรงนะให้มีความแข็งแรงนะให้มีความแข็งแรงปีนี้ก็คิดว่าทำกันบ้านมาดีแล้วเรื่องแรงก็สู้กันมาเต็มที่แล้วเรื่องแรงถ้าใครเห็นคลิปเก่าๆโอ้โหแรงนี่โอ้โหที่นี่สวยมากแรงผ่านแต่พอเจอฝนก็ผ่านพอเจอลมไม่ผ่านเจอ3 รอบนะยังไงพูดกันมันก็ยังสู้อยู่พี่น้องนะแล้วก็ยิ่งเราเข้ามาสัมผัสยิ่งเข้ามาดูนะเราก็จะเห็นของเรานะของเราแล้วก็ช่วงนี้เข้าไร่มันก็ให้ระวังนิดนึงยุงมันเยอะนะดูการแต่งตัวก็ให้มันมิดชิดนิดนึงนะเขาเห็นขาวๆอะไรไม่ได้เดี๋ยวยุงมันกัดนะก็ให้ระวังนะนี่คือชุดสูตรแบบฟอร์มพูดกันมันนะฮะก็นี่ขนาดทำอย่างนี้นะให้พี่น้องยังได้ขนาดนี้แล้วถ้ามันไม่ทำขนาดนี้มันจะได้ขนาดไหนนะก็เราจะไปพึ่งลูกสวยมากก็ไม่ได้ต้องทำนะวันนี้ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำเกษตรนะปีหน้าก็คงจะมีเรื่องหลายๆตัวที่จะเข้ามาเป็นเกษตรทำเงินไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องนะพืชสวนนะพืชผักสวนครัวหลายๆลูกก็ตอนนี้กำลังทำงานวิจัยอยู่แต่ก็จะเน้นไปทางด้านอินทรีย์เป็นหลักเพราะว่าเคมีถามว่าเคมีเนี่ยมันไม่ต้องใช้สมองคิดง่ายๆแต่ตอนนี้กำลังคิดค้นสูตรยาหลายตัวที่มันเป็นอินทรีย์จริงๆนะเพราะว่าเราทำงานก็เหนื่อยแล้วพี่น้องหาเงินก็เหนื่อยอะไรทุกอย่างเหนื่อยแล้วสุดท้ายเราต้องมาเป็นโรคเราต้องมาเป็นเจ็บป่วยรักษาตัวเองอีกเงินอุตสาห์อดออมนะประหยัดแล้วประหยัดอีกสุดท้ายก็ต้องมารักษาตัวเองอันนี้ผมคิดว่าก็ไม่น่าเวิร์กนะก็อยากจะฝากพี่น้องด้วยดูแลรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องช่วงนี้ถ้าฝนตกก็อย่าเพิ่งไปเข้าเลยนะก็รอให้มันฝนหยุดก่อนนะค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคุยกันได้ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรต่างๆนะแล้วก็เรื่องอะไรก็คุยกันนะฮะแล้วก็เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วก็มีอะไรก็ส่งข่าวกันนะวันนี้ก็เข้าไปดูแลไล่มันท่าหน่อยนะถ้าไม่มีลมก็ถือว่าโชคดีแต่ของผมนี่ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันทำให้เราได้คิดสูตรแล้วก็ได้พัฒนาสูตรได้พัฒนาการป้องกันลมนะตอนนี้แรงอะไรแต่งผ่านละเหลือลมนะวันนี้ต้องลาท่านบายุไปก่อนแค่นี้ครับแล้วไม่ต้องมาแล้วนะฮะ3 รอบพอแล้วนะเดี๋ยวพันจะไม่เหลือวันนี้ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย